ด้านไหนก็ได้ค่ะคุณแม่สวัสดีค่ะอุ้ยนู่นดีกว่าไหมตรงกลางไหมมันจะหยิบแบบไล่งุ้ยไล่งุ้ยไงโจ๊กตกค่ะได้ราคาของแล้วที่กินมาแล้วไม่ได้กินแล้วสมาธิขึ้นมาแล้วไม่ขอคุยก่อนเนาะคุณเนาะเป็นก่อนอยากให้จริงเข้ามาเลยก็ได้ไปจ่ายเรียกเป็นปีนะสวัสดีค่ะวันนี้มากินกุ้งกระทะไม่ได้กินนานอยากกินมากกินก่อนใครรสใช่ไหมคอนเซ็ปต์ดูหัวกุ้งโอ้โหจิ้มซีฟู้ดฉ่ำอยู่ที่ฉลองบุฟเฟ่นะคะรัดเหรอทำไหมครับคุณโจ๊กวันนี้แบบนะคะนี่กุ้งที่ย่างไว้นะคะนี่ย่างให้เขานะครับทำไหมเอบีกินก่อนเดี๋ยวค่อยลดใช่ไหมคอนเซ็ปต์พ่อแอบไปไหนจ๊ะไม่มาเหรอทำไหมคะคุณแม่ยังรอกินกุ้งอยู่เนี่ย ทำไมอ่ะมันร้อนเอาปิ้งสินี่ก็ต้องใจนะกระเทยกินครับหล่อนพลาดซะแล้วแหละจริงๆถ้านั่งตัวนู้นนะจะเป็นมือปิ้งกุ้งเลยแล้วเนี่ยเอามาปิ้งกุ้งกันนะฮะนี่ค่ะกุ้งตัวที่นี่ตัวเล็กหน่อยแต่ว่าบอกเลยว่าหัวก็ฉ่ำค่ะเลิกงานก็รีบมาเลยเพราะอยากกินมากคอนเซ็ปต์กินก่อนแล้วค่อยลดนะฮะขอแบบย่างต้นนั้นไม่กินหัวกุ้งกันหรอกินหัวกุ้งกันนะฮะการน้ำอยู่ไหนเนี่ยอยู่ข้างล่างน่ะอยู่ใกล้แอ่น่ะปลาหมึก
ยังใช่ไหมเนี่ย มากินกันต่อแกะกุ้งกัน เดินเขาเลยที่ลูกสาวยิ้มแล้วตัวไข่พูดมันอย่าไปยิ้มได้ยิ้มหรอเรื่องก็แม่ เนี่ยนานมากไม่ได้กินนานมากลวกกุ้งทำปิดห้องอีป้อมหรือเปล่า ไม่ได้เอาไป เมื่อคืนจะชาร์จยังไม่มีที่ชาร์จเลย อันนี้พัดลมเปิดแล้วเหรอนี่อันนี้ใช่ไหม เปิดแล้ว แล้ว เปิดไปทางโน้นยังไม่เอาหมุนหรือเปล่า ร้อนๆกันอร่อยเลยต้องร้อนเท่านั้นอยู่แค่ตุ้มเลย รูปเดียวเลยเหรอ ไป ใช่เลยอ่ะ เนาะ อีพี่นี่ผู้จัดการหรือเจ้าของ ทุกการ เนื้อซาลาเปา ไอติมไม่ต้องไปตัก วอในวอทำเอง ของชอบต้องตักเหลืองนะ อืม โยนเกิดครับเมื่อวานครับไม่ได้ยินเสียงพอเจอโยนเห็นมันเร็วมากโคตรเร็วยังไงผมป้าแล้วน้อย อีวิธีได้สุดวิธีฮู้เลยแอคติ้ง แอยังไหวไหมฉันไม่เอาแล้วฉันพอแล้วเป็นกลัวอ้วน ถ้าไปแย่มาเต้นกูไปเดียวได้ก่อน เดียวว่าตายหมดแล้วสิเดี๋ยวทำหน้าลีใส่เนี่ย นี่ไม่ค่อยมีหัวโอ้ ต้องไปล้างมือยังอ่ะ ดูสิทำไมอ่ะ แกะกุ้งเหร กั อ่ะ บตัวเนี่ย อุ้ยไม่ใช่นะ ให้แกะให้หน่อยจะกิน อ๋อ ล้างแล้วอ่ะไม่อยากล้างแล้วอ่ะแต่จะกินต่อย่างทานไทยปรับนะเอาแกะมาทั้งช่วย5 ตัวนะโค้ช อะไรตรงนี้ล่ะโจ๊ก ของเราที่นี่แบ่งกันแล้วนะ เ
เราไม่ช่วยเขา เดี๋ยวกับด่ายาก นี่ด่าอยู่นี่เราแบ่งกันคนละจานแล้วเธอ ช่วยวายโยตรงนี้ได้ก็ได้ เดี๋ยวก่อนทำกันก็ได้ ไม่ต้องรีบนู่น ไม่ต้องรีบ นู่นกินของนู่น แบ่งกันเรียบร้อยแล้วให้ฝั่งนู้นเขาเคลียร์กันเอง ทำมาแกะเองก็ได้นะสักรอบหนึง มานานๆมาทีไม่ได้มาบ่อย กินไปเลยเดี๋ยวค่อยลดว่าการคอนเซ็ปต์ ใช่ มันไม่ลงอีกแล้วนั้นว่านะแม่ แม่รู้แม่ด่าเนี่ยมาเป็นหมูกระทะอีกแล้วแหมมันจะขึ้นจะอีกสักกี่กิโลชะตอนนี้61กับ62ขึ้นอีกสักโลนึงเป็นไรที่ไป แบบมั่วแล้วปูให้กินก่อน แบบเนื้อมันจะพาไปโรตีได้ก่อนล้างปากกินไหวไหมเบิร์ดชอบกินโรตีเหรออิ่มแล้วกาอ้อยแออิ่มก่อนไหนขอบคุณอ้อยแอสิอ้อยแอพามาเลี้ยง เล็กเป็นสิ่งที่เป็นคนเล็กมาก ฮะพ่อเล็กเหรอ อันนี้งานใคร อ้อยแอพามาเลี้ยง งาน ออดิชั่นเด็กที่ออดิชั่นนางได้ที่หนึ่ง ผ่านแล้ว ได้ที่หนึ่งไงนางเป็นอะไร โคโลกราฟโคโลกราฟ โพโลกราฟเด็กเป็นไงครับโพโลกราฟรู้สึกเป็นไงครับกับออดิชั่นครั้งนี้ดีไหมโอเคไหมภูมิใจกับเด็กๆไหมที่งาน โอ้ยภูมิใจแหละเด็กนะเด็กจะสลับเวลามานะ เด็กบางคนเขาต้องเรื่องการตอบ ไม่เขาไม่เรียกว่าสละเวลาเขาเรียกว่าเด็กมันตั้งใจ ใช่เขาอุตส่าห์ว่า บางคนเขาก็มีงานเรื่องงานก็ไปต้องทำงานต่อที่อื่น กี่โมงถึงกี่โมงทุกวันเลย โอ้ยบางคนเด็กบางคนหลายๆคนแหละเขาต้องไปรับจ้างทำงานที่อื่นหลังเลิกงาน ซ้อมมาปีหนึ่งเพื่อมางานนี้โดยตรงเนาะ อุ้ยแล้วก็ช่วงนี้คืออันนั้นด้วยช่วงนี้ก็คือเราก็มีซ้อมเพลงใหม่ของเราด้วย กินเหล้าวันกี่โมง เจ้ากี่กลมเขาจะเล่นเพลงนี้มา เก่งเด็กแบ่งเวลาเก่งมากเลิศอยู่นะเมื่อคืนน่ะ เดี๋ยวโดนปรับแต่ช่วยออกเนอะ อันนี้ก่อนนี่ก่อนแพนมันนี่ก่อนแล้วทำไมเมื่อคืนเป็นพิธีกรแค่4เพลงแล้วก็หายไปเลยเหรอแม่ เปิดงาน เปิดงานทำไมไม่เปิดให้มัน นะ ใครไม่อยู่จนปิดล่ะ ไม่ที่ก่อนต้องถ่ายคลิปไง แล้วถ่ายคลิปไม้ไม่พอใช่ไหมไม้มี3ตัวใช่ไหม เบ้าข้างใหญ่นะครับตอนนี้กระเทยค่ะ มาดูซากศพ นี่โจ๊กกินไอติมกี่ถ้วยแล้วจ๊ะ 3 มันไม่ขอถ้วยใหญ่ถ้วยอะไรจะได้สบายใจนี่ มาเก็บศพเหรอ คาราเมลเหรอน้องเอ อันนี้ของพี่วายโยค่ะ ใจงามน้องใจงามค่ะเคลือกินไอติมล้างปากก่อน ร้านนี้ภาพรวมก็โอเคค่ะคือร้านฉลองบุฟเฟ่ต์นะคะ ร้านปิดประมาณเที่ยงคืนตี 1ลองมากินกันได้ฉ่ำมากบ่าบุฟเฟ่ต์มาอีกหลายเดือนเลย เราจะไม่ถ่ายภาพสวยๆนะ นั่งแดกเสร็จกัน อิ่มยังคะทีซีไหนโพส ยัง อะไรไปครับโพสอะไรไป อะไรนะ โพสอะไรไป เจ้าของร้านบอกอะอย่ามาแดกอีก กระเทยกินแบบ ยังไม่อิ่มกินได้อยู่ ที่นี่หัวละ 199 บาทบุฟเฟ่ต์199แถมปลาตองจะ200กว่าบาทต่อหัวรวมค่าน้ำอะไรแล้วแต่ก็200กว่าบาทถ้าเป็นปลาตองน่าจะประมาณ300กว่าบาท400โอเคเดี๋ยววันนี้ไปก่อนนะคะฉ่ำใจมาก น้ำหนักยังไม่ลงเลยตอนนี้น่าจะ61กับหน่อยๆนะคะจะพยายามให้ลงกันจะได้เลยไปแล้วค่ะเจอคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ